ตั้งแต่มึงเกิดมาพวกกูไม่เคยอยู่เป็นสุขเลยเรียนก็โง่แล้วยังเป็นนักเลงอีกไปแกใช่ไหมที่ไปด่าลูกฉันว่าเป็นลูกกะหรี่หยุดโยนถูกลูกชายฉันพ่อมูลจะกินเหล้าพ่อเคยสนใจพวกเราบ้างไหมไอ้เนรคุณน้ำหน้าอย่างเองเนี่ยนะกระทืบไปเช็ดมาหาเรื่องใส่ตัวป่าอย่างเงี้ยเขาเรียกหมาหูเปล่าวะมีแค่วิธีเดียวไม่เราก็มันต้องตายไปข้างหนึ่งพี่ทำอะไรผมอ่ะมึงบอกเรื่องแม่ของทางเมืองแล้วใช่ไหมก็พูดความจริงลูกกะหรี่ผู้ผาอย่าไปเลยนะแล้วเราจะต้องอดทนมาถึงเมื่อไหร่ครับแม่ว่าจะเป็นคนดีเป็นคนดีให้ป๋าเห็นในชีวิตนี้ฉันมีแม่แค่คนเดียวทำไมฉันต้องอยากรู้ด้วยวะ